สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพูดกันในวิชาการบัญชีขั้นสูง2เรื่องการดำเนินงานร่วมกันหรือว่า joint operation นะครับก็คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปประเดิมเนาะของรายวิชานี้เป็นคลิปแรกเลยซึ่งในคลิปของวิชานี้ครับเราก็จะพยายามเพิ่มเติมในเรื่องของมาตรฐานรายงานทางการเงินที่เกี่ยวข้องเข้าไปนะครับจะทำให้เราเนี่ยได้ทำไมครับเห็นภาพมากขึ้นมีอ้างอิงมากขึ้นสามารถค้นคว้าได้มากขึ้นเนาะเพื่อที่จะเห็นภาพในอนาคตมากขึ้นเนาะ ซึ่งตรงนี้ครับคลิปนี้มาตรฐานที่เกี่ยวข้องครับก็จะเป็น TFRS เบอร์11เรื่องการร่วมกันงานแต่ชื่อคลิปเนี่ยชื่อบทของเราเนี่ยเป็นอะไรครับการดำเนินงานร่วมกันซึ่งตรงนี้ครับในวิชานี้เนาะเราเรียนแค่การทำงานร่วมกันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมกันงานเนาะซึ่งส่วนที่เหลือที่ยังไม่ได้เรียนเนี่ยเราจะไปเรียนในขั้นสูง1เนาะซึ่งเราก็ไม่เข้าใจเลยว่าเขาจะแยกทำไมใช่ไหมครับแต่ไม่เป็นไรเขาให้หลักสูตรมาตามนี้เราก็ทำไปตามนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกก่อนครับเราต้องเข้าใจเรื่องของ technical term ก่อนหรือว่าศัพท์เฉพาะในมาตรฐานเนี่ยครับซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันทฤษฎีจ๋าเหลือเกินใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับเราก็ต้องทราบไว้เนาะเพราะว่าเวลาเราอ่านมาตรฐานหรืออะไรเงี้ยหรือดูเหตุการณ์จริงเราจะได้โอเครู้ว่าอ๋อคำนี้มันหมายถึงนี้นะใช่ไหมครับซึ่งคำที่คนรู้มีอย่างนี้ครับคำแรกก็คือ joint arrangement หรือว่า JA อันเนี้ยแปลว่าการร่วมกันงานคือชื่อมาตรฐานนี้นะครับซึ่งถ้าเราไปดูความหมายเขาเนี่ย เขาบอกว่ามันจะเป็นบุคคลหรือว่ากิจการ2กิจการขึ้นไปนะครับที่มาร่วมงานกันโดยตรงเนี้ยคีย์เวิร์ดอยู่นี้ครับอยู่ตรงที่เขาบอกว่าจะต้องมีการควบคุมร่วมนะซึ่งตรงนี้เขาจะถามว่าควบคุมร่วมคืออะไรนะครับเดี๋ยวดูต่อกันนะครับว่าควบคุมร่วมคืออะไรตรงนี้ทิ้งไว้ก่อนคำต่อมาครับคือคำว่า joint control อันนี้แหละมาเลยครับคำว่าการควบคุมร่วมตรงนี้ความหมายถ้าไปดูเนาะเขาจะบอกประมาณว่าทุกการตัดสินใจเนี่ยเราต้องได้รับความเห็นชอบอย่างเป็นเอกฉันท์ซึ่งหลายคนก็อาจจะไม่เห็นภาพอีกว่าแล้วมันยังไงล่ะเอกฉันท์คือมันจะมีเงื่อนไขของเขาอยู่ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันว่าเราจะพิจารณายังไงนะครับนี่เนาะให้ทิ้งคีย์เวิร์ดไว้ก่อนอันต่อมาครับก็คือ joint operation เนาะหรือว่า JO ชื่อคลิปชื่อบทของเรานี่แหละแปลว่าการดำเนินงานร่วมกันอันเนี้ยต้องบอกกันเลยนะครับว่าเป็นส่วนหนึ่งของ JA นะคือ JA เนี่ยจริงๆเราจะแบ่งได้เป็น2ประเภทซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวต่อไป JA เนี่ยมันจะมีเป็นใหญ่ๆ2ประเภทคือ JO กับ JV เนาะซึ่งในสูง2เราเรียน JO ส่วน JV เราจะไปเรียนในขั้นสูง1โอเคไหมครับซึ่ง JO เนี่ยจะเป็น JA ที่ผู้ที่มีการควบคุมร่วมเนี่ยจะมีสิทธินะครับในสินทรัพย์ก็คือ assets เนาะมีสิทธิในสินทรัพย์และภาระผูกพันในหนี้สินสังเกตว่าคนละคำกันเพราะว่าทำไมครับตัวเนื้อความจริงของสินทรัพย์กับหนี้สินมันคนละอย่างกันถูกไหมเนเจอร์ไม่เหมือนกันถ้าสินทรัพย์คือสิทธิถ้าหนี้สินคือภาระผูกพันนี่ความรู้พื้นฐานนะครับคำว่า joint operator แปลว่าผู้ร่วมดำเนินงานอันเนี้ยหมายถึงผู้ที่เข้าร่วมใน JO แล้วมีการควบคุมร่วมเนาะแสดงว่าอันนี้คืออยู่ใน JO ถูกไหมครับอยู่ใน JO ซึ่งเขาเนี่ยจะมี JC คือ Joint Control เนาะในย้ำเนาะก็คือ Joint Operation เนี่ยทำไมครับเป็นการทำงานร่วมกันถูกไหมซึ่งอันนี้เป็น JA แบบที่ว่าแสดงว่าคนที่ทำไมครับเป็น JA ในแบบที่ Joint Operator เนี่ยนะคนที่มีการควบคุมร่วมเนี่ยเขาก็จะทำไมครับมีสิทธิในสินทรัพย์และภาระผูกพันในหนี้สินเนาะค่อยๆฟังทีละคำนะครับต่อมาครับ Joint Venture JV อันนี้แปลว่าการร่วมค้าซึ่งย้ำนิดนึงว่าไม่ใช่กิจการร่วมค้านะครับอันนั้นจะเป็นศัพท์ทางภาษีซึ่งคนละความหมายกันอันนี้คือการร่วมค้าในความหมายทางบัญชีหมายถึง JA อีกรูปแบบหนึ่งซึ่งคนที่เขามีอำนาจการควบคุมครับมีการควบคุมร่วมเนี่ยเขาจะมีสิทธิใน net equity ใน net asset net asset คือสินทรัพย์สุทธิถูกไหมครับซึ่ง net asset ก็คืออะไรก็คือ equity นั่นเองเนาะทีนี้ครับคนที่เขามีการทำไมครับคนที่เขามี joint control ใน JV เนี่ยเขาจะเรียกว่า joint venturer ก็คือผู้ร่วมค้านะอันนี้ก็คืออะไรครับอยู่ใน JV ถูกไหมซึ่งมี JC อ่าและอีกคำหนึ่งครับคำว่า party to a JA ก็คือผู้เข้าร่วมกันงานอันนี้หมายถึงว่าใครก็ตามแต่ที่อยู่ใน JA เนี่ยไม่ว่าเขาจะมีการควบคุมร่วมหรือไม่เนี่ยเขาถือว่าเป็น party ถูกไหมแปลว่าอะไรครับแปลว่าทุกคนเนี่ย
ที่เข้าร่วมใน JA เนี่ยเป็นปาร์ตี้หมดแต่เราก็ต้องไปดูต่อว่าเอ๊ะแล้วอย่างนั้นอ่ะเขาเป็นปาร์ตี้เขามี joint control หรือเปล่าโอเคนะครับเดี๋ยวคนจะงงไหมเนี่ยสำหรับภาษาอังกฤษภาษาไทยดูนะว่าเขาจะมี joint control ไหมแต่ทุกคนที่แน่เข้าร่วมเป็นปาร์ตี้หมดเลยแล้วถ้าเขามี joint control ปุ๊บก็ค่อยไปดูต่อว่า joint control ในไหนเช่นถ้าบอกว่ามี joint control ใน JO เป็น joint operator ถูกไหมถ้าบอกว่ามี joint control ใน joint venture แปลว่าเป็น joint venturer โอเคไหมครับทีนี้มันเป็น technical term มากพอสมควรมาเสริมนิดนึงเรื่องการควบคุมร่วมที่หลายคนจะงงว่าเอ๊ะมันพิจารณายังไงใช่ไหมครับอย่างนี้ครับในบทเนี้ยในมาตรฐานเนี้ยเราจะสนใจที่เรื่องของสิทธิในการออกเสียงนะครับเราจะไม่ดูสัดส่วนในการถือหุ้นเนาะดูที่สิทธิการออกเสียงเป็นหลักสมมุติเราบอกงี้ครับสมมุติเราบอกว่ามีปาร์ตี้มี3คนก็คือ A B C โดยแต่ละคนมีเสียงโหวตอย่างนี้ครับ A มี40% B มี35 C มี25%โดยเรากำหนดเงื่อนไขในสัญญา contract เอาไว้ว่าทุกๆการโหวตเนี่ยจะต้องมีผลเนี่ย75%ขึ้นไปถึงจะสำเร็จนะครับถ้าเป็นแบบนี้ครับแสดงว่า A โหวตคนเดียวได้ไหมไม่ได้ถูกไหมครับ A โหวตกับ C ได้ไหมไม่ได้ถูกไหมครับ B โหวตกับ C ได้ไหมไม่ได้แต่สังเกตไหมครับว่า A กับ B โหวตด้วยกันเนี่ยได้ถูกไหมคือผ่านเงื่อนไขแสดงว่า A กับ B เนี่ยเขามี joint control ทั้งคู่อันนี้คือมี JC เนาะความหมายก็คือเขาสามารถที่จะจับคู่แล้วปุ๊บผ่านโหวตได้นึกออกไหมครับที่ C เนี่ย C ไม่โหวตแล้วยังผ่านอยู่ไหมก็ยังผ่านอยู่ถูกไหมครับแปลว่าคนที่เขามี joint control จริงๆก็คือ A กับ B บางคนจะถามว่าอ้าวแต่ว่าจริงๆก็ A จับ B จับ C จับ3คนเลยก็ได้ 100% ก็ได้ไหมก็ได้เช่นกันนะครับแต่อย่างที่บอกอันนี้เราจะดูว่าถ้ามี joint control เนี่ยแสดงว่าทุกการตัดสินใจเนี่ยเขาต้องมีสิทธิ์ออกเสียงนึกออกไหมครับอันนี้คือประเด็นแรกและมันมีประเด็นอีกเดี๋ยวดูอีกเคสหนึ่งครับอีกเคสหนึ่งสมมติเราเปลี่ยนใหม่เราบอกว่า A มีสิทธิ์ 50% B มีสิทธิ์ 25% C มีสิทธิ์ 25%เนาะโดยที่เงื่อนไขในการผ่านโหวตเนี่ยก็ยัง 75% อยู่ถ้าเป็นเคสนี้ครับถามว่า A จับคู่กับ B เนี่ยผ่านโหวตถูกไหมครับผ่านแต่ถ้าเกิดว่า A ดันไปจับกับ C ขึ้นมาอย่างนี้ผ่านไหมครับก็ผ่านเช่นเดียวกันเนาะนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่ารูปแบบในการผ่านเนี่ยมันมีมากกว่า1รูปแบบแล้วอย่างเนี้ยถือว่าไม่มี JC นะครับก็คือไม่มี Joint Control นึกออกไหมครับตามสังเกตนะอย่างที่บอกแล้วก็คือการจะมี JC ได้แปลว่าการจับคู่ครับหรือว่าจริงๆไม่เป็นต้องเป็นคู่ก็ได้นะสมมุติมันมี4คนเงี้ย A B C D แล้วเราบอกว่าการจะผ่านโหวตได้เนี่ยต้องใช้ A จับ B จับ D อย่างเงี้ยอันนี้ก็ได้นะครับคือพูดง่ายว่าคอมบิเนชันน่ะในการที่จะผ่านโหวตนะครับโดยการใช้เสียงส่วนใหญ่เนี่ยมีได้รูปแบบเดียวโดยเราที่เราจะไม่นับนะครับว่าเฮ้ยแบบ A B C ด้วยกันหมดก็ผ่านโหวตหมดนี่นาอันนั้นไม่นับคือเราจะนับอย่างนี้ครับจะนับว่าถ้าสมมุติเราไม่ได้ออกโหวตทุกคนนึกออกไหมครับแล้วมันจะมีรูปแบบในการจับคู่หรือว่าคอมไบเนี่ยกี่รูปแบบซึ่งมันจะต้องเป็นได้แค่รูปแบบเดียวเท่านั้นมันจะเป็นแบบ multiple หลายแบบไม่ได้เก็ตไหมครับซึ่งอย่างอันเนี้ย A คนเดียวก็ไม่พออยู่ดีถูกไหม A บวกคนเดียวก็ยังไม่พอที่จะผ่านโหวตอยู่ดีแต่ที่บอกแล้ว A จับกับ B ก็ได้หรือ A หนีไปจับกับ C ก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่างเคสเนี้ยถือว่าไม่มี joint control เนาะแต่ยกเว้นว่าเรามีเงื่อนไขในสัญญาเช่นระบุไว้ว่าทุกครั้งเนี่ย B ต้องมีการออกเสียงนะถ้าเป็นลักษณะเนี้ยครับจะกลายเป็นว่าอะไรครับจะกลายเป็นว่า A กับ B เนี่ยมี joint control ทั้งคู่นึกออกไหมครับซึ่งสังเกตไหมเราบอกแล้วว่าคนที่เป็นปาร์ตี้แต่ละคนเนี่ยครับไม่จำเป็นว่าทุกคนต้องมี joint control ถูกไหมอย่างเคสเนี่ยมี joint control เกิดขึ้นแต่อย่าง C เนี่ยเขาไม่มี joint control ถูกไหมครับเพราะอย่างที่บอกแล้วที่เขาไม่มีเพราะอะไรครับเพราะว่างานออกเสียงในบางครั้งเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมีเขาเนาะไม่ใช่ A กับ B ก็พอแล้วถูกไหมซึ่ง A กับ B เนี่ยมันเป็นเงื่อนไขว่ายังไงซะเขามี joint control แน่ๆแหละเพราะอะไรครับอย่างที่เราบอกครับทุกครั้งที่เขาออกทุกครั้งที่มีการโหวตเนี่ยยังไงเขาต้องออกเสียงเสมอถูกไหมเพราะอย่างที่บอกแล้ว B กับ C ผ่านไหมไม่ผ่าน A กับ C ผ่านไหมไม่ผ่านถูกไหมครับยังไงซะ A กับ B เขาต้องออกเสียงเสมอซึ่งตรงนี้ครับถามว่าเราจะรู้ไปทำไมใช่ไหมครับมันจะสำคัญมากในการพิจารณาว่าไอ้รูปแบบอย่างเงี้ยไอ้รูปแบบที่มาดำเนินงานด้วยกันเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเป็น JA หรือเปล่าเนาะโดยหลักการพิจารณา JA มันมีแบบนี้ครับอันดับแรกก่อนเนาะเราต้องดูก่อนแล้วโอเคว่ามันมีการมาร่วมร่วมงานด้วยกันละมา collaborate กันอะไรเงี้ยมา collab กันอย่างเงี้ยโอเคแล้วประเด็นต่อมาครับคือต้องดูว่าเขามี JC ไหม
ถ้าบอกว่าเฮ้ยไม่มี JC อย่างเคสที่2เนี่ยครับอย่างเคสอันเนี้ยจบเลยคืออะไรครับไม่ใช่ JA ไม่ใช่ JA แล้วเป็นไงต่อถ้าไม่ใช่ JA ก็จะไม่อยู่ใน TFRS เบอร์11ไงครับไม่อยู่ใน TFRS เบอร์11เนาะที่เราเรียนกันเพราะงั้นประเด็นแรกคือต้องมี JC ก่อนถูกไหมคือต้องมี Joint Control ก่อนถ้าไม่มีปุ๊บจบเลยไม่อยู่ในมาตรฐานเบอร์นี้ทีนี้ต่อมาครับพอเรารู้ว่ามี JC ปุ๊บแสดงว่าเป็น JA ถูกไหมอย่างที่บอกครับ JA จริงเขาแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆถูกไหมครับคือ JO กับ JV แต่ด่านต่อไปที่เราจะพิจารณาเนี่ยพอพิจารณาด่านแรกเสร็จปุ๊บด่านต่อมาคืออะไรครับพิจารณาว่าเขามีหน่วยงานที่แยกมาหรือเปล่าก็คือเราจะเรียกว่า separate vehicle นะครับ vehicle นี่ไม่ใช่ยานยนต์นะครับไม่ใช่ยานพาหนะเนาะก็คือหมายถึงว่าเป็น entity ที่แยกมาเนาะอ่าฝั่งซ้ายนี่คือมี separate vehicle ฝั่งขวานี่คือไม่มีนะครับถ้าเราบอกว่าเฮ้ย JA เนี่ยเขาไม่มี separate vehicle เนี่ยจบเลยก็คือสามารถดูได้เลยว่าอันนี้เป็น JO นะแต่ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยมันมี separate vehicle ดูต่อครับดูที่ลักษณะของ separate vehicle ดูที่แบบเหตุการณ์รอบข้างและสำคัญที่สุดก็คือดูที่สัญญาครับกับดูที่นิยามของเราที่เราพูดกันเมื่อกี้นี้ถ้าในสัญญาเขามีระบุไว้ประมาณว่าอะไรครับผู้ที่มีการควบคุมร่วมผู้ที่มีเจ้าคอนโทรลในเนี้ยมีสิทธิในสินทรัพย์และพันธบุคคลในหนี้สินถ้าไอ้แบบเนี้ยครับแสดงว่าอันนี้เป็น JO นึกออกไหมครับเป็น JO เนาะแต่ถ้าบอกว่าอะไรครับถ้าบอกว่ามีสิทธิในสินทรัพย์สุทธิก็คือสินทรัพย์ในขอไปครับมีสิทธิในส่วนของผู้ถือหุ้นถูกไหมถ้าแบบนี้แสดงว่าเป็น JV ซึ่งทำไมต้องแยกแบบนี้ถูกไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าแต่ละรูปแบบครับเขาจะมีวิธีการทางบัญชี accounting method ที่แตกต่างกันถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนไว้ง่ายถูกไหมครับมันจะให้งบการเงินมันจะผิดเพี้ยนหมดเลยนึกออกไหมครับซึ่งอย่างที่บอกแล้วเนาะ JV เนี่ยเราไปเรียนในขั้นสูงหนึ่งไม่ใช่วิชานี้แต่แค่บอกให้รู้ไว้อย่างนี้ครับว่า JV เนี่ยวิธีการทำบัญชีเราจะเรียกว่าวิธีส่วนได้เสียอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรู้เนาะแค่รู้ชื่อก็พอ equity method เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยโฟกัสเราจะโฟกัสอยู่ที่อะไรครับอยู่ที่ JO ตรงนี้เนาะซึ่ง JO เนี่ยอันที่เน้นจริงๆเลยครับจะเป็น JO แบบที่ไม่มี separate vehicle นะครับแบบที่มี separate vehicle เนี่ยเราจะไม่เน้นมากเนาะซึ่งถ้าคนไปลองเสิร์ชดูใน Google นะก็จะพบได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย JO อ่ะส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นแบบไม่ค่อยมี separate vehicle เท่าไหร่ส่วนมากจะเป็น no แบบนี้ไม่ค่อยมีนะครับแต่โอเคแบบ separate ก็มีเหมือนกันเนาะแต่เดี๋ยวเรามาพูดแบบ separate ก่อน แบบเซ p เ r ร e ครับที่เรียนในห้องเนี่ยจะเรียนแบบทิศเดียวเลยก็คือเรียนแค่อะไรครับเรียนแค่ว่าเฮ้ยงบการเงินครับสมมุติว่าสมมุติ A กับ B เป็น joint operator มาดำเนินงานร่วมกันแล้วตั้ง C ขึ้นมานะครับ C หน่วยงานแยกโดยที่อย่างนี้ครับเราไปดูงบการเงินของ C กัน C เนี่ยเขาบอกว่ามีสินทรัพย์มีหนี้สินมีรายได้มีค่าใช้จ่ายแบบนี้สมมุตินะครับตัวเลขมั่วๆขึ้นมาเนาะสมมติเราบอกว่าเฮ้ยสินทรัพย์มี100หนี้สินมี50นะรายได้มี20ค่าใช้จ่ายมี10ทีนี้ครับหลักการเนี่ยไม่มีอะไรมากก็คือเราต้องแบ่งตามสัดส่วนหรือว่า proportion ให้ถูกต้องมันจะมีกำหนดอยู่ในสัญญานะครับว่าเฮ้ยสินทรัพย์หนี้สินรายได้ค่าใช้จ่ายเนี่ยจะแบ่งไปให้ A กับ B เนี่ยคนละกี่เปอร์เซ็นต์อย่างสมมตินะครับสมมติว่านี่คืองบการเงินของ C เนาะงบการเงินของ C อันนี้ A collab กับ B แล้วก็ตั้ง C ขึ้นมาอ่ะสมมติเราบอกว่างบการเงิน A เพียวๆเนี่ยครับตัวเลขก็สมมติขึ้นมาเหมือนเดิมสมมติ A เพียวๆตอนแรกเนี่ยมี asset อยู่อันนี้ A นะบริษัทจะได้ไม่งงว่าสินทรัพย์หรือบริษัทสมมติบริษัท A ตอนแรกมีสินทรัพย์อยู่500หนี้สินมีอยู่200รายได้มีอยู่เท่าไหร่ดี100ก็ได้ expense ค่าใช้จ่ายมี60สมมติขึ้นมาเนาะ
อันนี้เป็นงบการเงินของ A แบบเพียวๆ only แต่ถ้าเราเอาส่วนแบ่งของตัว separate vehicle มาใส่ใน A ด้วยครับก็ต้องดูเงื่อนไขว่าแล้วเราแบ่งมาอย่างกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าสมมติขึ้นมาสมมติเราบอกว่าเฮ้ย A เนี่ยบริษัท A เอาสินทรัพย์ของ C มา 20% เอาหนี้สินมา 30% เอารายได้มา 50%อย่างเงี้ยสมมุติขึ้นมานะครับเราค่าใช้จ่าย 60% อย่างเงี้ยหลักการก็ไม่มีอะไรมากครับบวกเลขปกติก็คืออะไรครับสินทรัพย์เนี่ยเราแบ่งมา 20% จาก100ถูกไหมก็คือบวก20ก็ได้เป็นอะไรครับก็ได้เป็น520หนี้สินก็บวกเท่าไหร่ครับ 30% ของ50ก็คือ15ใช่ไหมก็ได้215รายได้ 50% ของ20บวกเพิ่มคือบวก10ได้เป็น110รายจ่ายก็เหมือนกันนะครับก็บวกอีก 60% ของ10ก็คือ6ก็ได้66นึกออกไหมครับแค่นั้นเองซึ่งตรงเนี้ยถ้าในปัจจุบันนะครับเราไม่ได้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการนะว่าให้ชื่อเนี้ยเองตัวเลขตรงเนี้ยงบใหม่เนี่ยมันเรียกว่างบอะไรแต่เราจะเรียกแบบไม่เป็นทางการก็ได้ครับเรียกแบบง่ายๆให้เราแบบเข้าใจตรงกันว่าอันเนี้ยคือเป็น combined financial statement เนาะแต่ไอตัวอันซ้ายเนี่ยเหมือนเป็นแบบอะไรอ่ะจะบอกว่าไงซิงเกิลเหรอหรือว่า alone set financial statement อะไรประมาณนั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูในเน็ตนะครับมันจะมีอีกเนาะว่าแบบวิธีการทำบันทึกบัญชียังไงนู่นนี่มันจะมีแต่ว่าโอเคเนื่องจากในคลาสเราไม่ได้พูดถึงเนาะก็เราก็จะพูดเท่านี้ก่อนนะครับแต่บอก information ไว้เผื่อใครสนใจได้แบบว่าลองไปเสิร์ชดูได้นะครับในเรื่องของการบันทึกบัญชีนู่นนั่นสำหรับ JO ที่มี separate vehicle เนาะซึ่งตรงนี้เราย้ำก่อนนะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าสินทรัพย์แบบต้อง20%ทั้งหมดถูกไหมครับอันนี้เราแค่สมมติโจทย์ให้ความง่ายเฉยเพื่อให้เราเห็นภาพเฉยว่ามันทำยังไงเฉยแต่ว่าจริงแล้วความจริงมันจะเป็นยังไงก็ได้เนาะมันขึ้นกับโจทย์เช่นก็อาจจะบอกว่าสินทรัพย์เนี่ยเงินสดเนี่ย A เอาจาก C ไปหมดเลยแต่ PPE เนี่ย A เอาไปแค่20%ของ C ก็ได้อย่างเงี้ยนึกออกไหมครับคือมันอยู่ที่เงื่อนไขโจทย์ไม่ใช่เงื่อนไขโจทย์สิเงื่อนไขโจทย์ซึ่งโจทย์คือหมายถึงว่าเป็นตัวอย่างของสัญญาที่เกิดขึ้นนึกออกไหมครับแต่นี่แค่สมมติมาเพื่อความง่ายเนาะอย่างที่บอกมันต้องไปดูในดีเทลที่ว่าสัญญาเราอะกำหนดมันจะมีกำหนดไว้ว่าไอเทมเนี้ยแบ่งมาให้คนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แบ่งให้คนนี้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่เนาะซึ่ง B ก็ทำเหมือนกันถ้า B ถ้าเป็น B เนี่ยแสดงว่าอะไรครับ B ต้องเอา asset ไป80ถูกไหมเอา liability ไป70เอา revenue ไป50และเอาอะไรครับ expense ไป40นึกออกไหมครับอันนี้คือของ B เนาะแค่นั้นเองอย่างที่บอกแล้วความจริงมันไม่ได้แบบเรียบง่ายขนาดนี้แต่ว่าแค่ตัวเลขเห็นภาพคร่าวๆเฉยๆว่าหลักการคิดเป็นอย่างนี้ซึ่งจะเห็นได้ว่าเลยครับแบบ JO ที่มี separate vehicle เนี่ยเราต้องมาปันส่วนเรื่องของอะไรทั้งสินทรัพย์หนี้สินรายได้ค่าใช้จ่ายถูกไหมทีนี้ตัวต่อมาครับที่จะเน้นที่สุดในบทเนี้ยก็คือเป็น JO แบบที่ไม่มี separate vehicle ไม่มีหน่วยงานแยกออกมาซึ่งเราจะพูดตั้งแต่การบันทึกบัญชีการหาอะไรครับหายอดในบัญชีแยกประเภทแล้วก็ออกงบการเงินแบบง่ายๆเบื้องต้นซึ่งตรงเนี้ยครับหลักการแบบนี้มันจะมี2บัญชีที่เราต้องทำความรู้จักนิดนึงก็คือ JO accounts อันนี้ก็หมายถึงว่าเป็น joint operation account คือเป็นบัญชีการทำงานร่วมกันตรงเนี้ยครับเขาจะให้ฟีลเหมือน income summary จำได้ไหมครับเป็นบัญชีสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายซึ่งบัญชีเนี่ยครับ JO account เนี่ยจะเป็นบัญชีที่ไปด้วยกันในทุกๆ joint operator นึกออกไหมครับคือหมายถึงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการบันทึกบัญชีเดบิตหรือเครดิต JO account เนี่ยทุก joint operator ก็จะทำเหมือนกันหมดนึกออกไหมครับทำเหมือนกันหมดเดี๋ยวไปเห็นตัวอย่างเห็นภาพมากขึ้นว่าเฮ้ยมันหมายความว่ายังไงทำเหมือนกันหมดและบัญชีครับคือบัญชีที่ชื่อว่า intercompany account ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนบัญชีระหว่างกันอะไรประมาณนั้นภาษาไทยตรงเนี้ยความหมายหมายถึงอารมณ์เหมือนเป็นบัญชียังไงเดียลูกหนี้เจ้าหนี้กันนะครับเช่นสมมุติบอกว่ายังไม่สมมุติดีกว่าเดี๋ยวเห็นภาพแล้วก็จะเห็นเก็ตเองนะครับเหมือนเป็น AR หรือ AP ด้วยกันอย่างนี้ไปก่อนเนาะซึ่งตรงนี้ขอแทรกนิดนึงว่าจริงๆแล้วอาจต้องใช้ความรู้เรื่องบัญชีต้นทุนมาบ้างเนาะเพราะว่าคือจริงที่ต้องใช้ไม่ใช่เพราะอะไรครับเนื่องจากว่าไอ้บัญชีขั้นต้นขั้นกลางที่เราเรียนมาในทางฝ่ายบัญชีการเงินเนี่ยเพิ่นว่าเขาไม่ได้พูดถึงกิจการผลิตเลยเนาะแต่เพิ่นว่าเนี่ยโอเคในตัวอย่างเนี่ยมันเป็นกิจการผลิตซึ่งเราก็เดาครับว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับว่าให้ฟีลลิ่งเหมือนอย่างนี้ครับ
เหมือนทำงานกลุ่มกันครับแล้วแบบว่าเอ้ยโอเคนาย A กับนาย B ไม่ใช่งานกลุ่มสิงานคู่นะสมมติเปลี่ยนโจทย์นี้เป็นงานคู่ทำงานคู่กันแล้วแบบว่าอะไรครับนาย A ก็ซื้อวัตถุดิบมานะครับซื้อกระดาษซื้อดินสอซื้ออะไรมาปุ๊บแล้วก็อะไรครับนาย A ออกเงินไปก่อนตอนหลังก็ทำไมครับนาย B เป็นคนเขียนให้เสียเวลาเสียเงินเสียอะไรให้อย่างเงี้ยนึกออกไหมครับแล้วก็สุดท้ายก็ทำไปทำมาออกมาเป็นงานของ A และ B ด้วยกันอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับไม่รู้ยิ่งพูดยิ่งงงหรือเปล่าเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวไปเห็นตัวอย่างดีกว่าก็จะเห็นภาพมากขึ้นตัวอย่างครับบันทึกบัญชีเนาะของ A กับ B สมมุติเราบอกว่า A กับ B เป็น joint operator ด้วยกันนะครับเราบอกว่า A เนี่ยใช้$500เนาะ500เหรียญสำหรับ DM 300เหรียญสำหรับ DL 600สำหรับ MOH อันนี้ถ้าใครจำได้จริงๆแล้วเวลาเราเรียนบัญชีต้นทุนมาจำได้ไหมครับว่าปกติแล้วมันต้องอะไรครับเวลามีการได้มาเนี่ยมันจะต้องทำไม procurement เนี่ยมันจะต้องมีการควรจะต้องมีตั้งบัญชีคุมยอดก่อนถูกไหมแล้วก็พอนำเข้างานปุ๊บก็ทำไมครับนำเข้ากระบวนการผลิตปุ๊บก็เดบิตตัวงานระหว่างทำแล้วก็เครดิตตัวคุมยอดต่างๆแต่โอเคนะไม่เป็นไรเราขอสคริปต์มาขั้นที่2เลยนะครับสมมุติว่าตั้งคุมยอดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วขอสคริปต์มาแบบง่ายๆเนาะของวิชานี้เอาแบบง่ายๆของต้นทุนสมมติเราบอกว่าเรานำพวกนี้เข้าการผลิตแล้วมันจะเดบิตอะไรครับเดบิต work in process นึกออกไหมจำได้ไหมครับเข้าการผลิตแล้วและเครดิตเนี่ยก็คือพวกบัญชีคุมยอดทั้งหลายแหละเช่นอะไรครับไม่ใช่เช่นเนี่ยก็มี3อย่างก็คืออะไรครับ raw mat control พวกที่เป็นคุมยอดที่เกี่ยวกับต้นทุนการผลิตนะครับ raw mat control ถูกไหมครับคุมยอดวัตถุดิบ factory payroll control คือคุมยอดเงินเดือนและค่าแรงและอะไรครับและ MOH control ก็คือคุมยอดค่าใช้จ่ายการผลิตเนาะตัวเลขก็ตามนั้นเลยที่โจทย์ให้มาถูกไหมครับตรงนี้raw mat control เครดิต500 factory payroll control 300 MOH control 600แปลว่า debit work in process เท่าไหร่ครับ debit 1,400นี่ของ A นะเพราะ A เป็นคนทำถามว่าเอาแล้ว B บันทึกบัญชียังไงก็ไม่ต้องบันทึกบัญชีไงครับเพราะว่าอะไรครับก็เขายังไม่ทำอะไรเลยถูกไหมก็ไม่ต้องมีอะไรเกิดขึ้นติ้งไม่มีอะไรต่อมา A ผลิตเสร็จแล้วผลิตเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับก็ทำไมเอ่ย debit finish good ถูกไหมสินค้าสำเร็จรูป credit work in process นี้ตัวเลขไม่ได้บอกนะก็แปลว่าตัวเลขก็คือเอามาข้างบนเลยคือ1,400เอามาเลย1,400จะได้ง่ายๆทีนี้ครับ B ล่ะ B ทำอะไรยังถ้ายังไม่ทำอะไรก็ทำอะไรครับก็ไม่ต้องทำอะไรก็ขีดแดกไปไม่มีอะไรไม่ต้องบันทึกบัญชีอะไรนะครับ A นำสินค้าเมื่อกี้เนี่ยเข้ามาใน JO ตรงนี้แหละครับเป็นประเด็นเข้ามาใน JO แสดงว่าตรงเนี้ยบัญชี JO account ที่พูดถึงเนี่ยมาแล้วเราจำได้ไหมครับที่เราบอกว่า JO account เนี่ยให้ feeling เหมือน income summary เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่านำต้นทุนตรงนี้ครับเข้ามาใน JO และต้นทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันอยู่ debit ถูกไหมครับมันเพิ่มขึ้นก็แปลว่าอะไรครับเรา debit JO ถูกไหมแล้วสินค้าสำเร็จรูปเขาหายไปถูกไหม credit finish good 1,400เนาะทีนี้ถามว่าแล้ว B ล่ะทำยังไงเราบอกแล้วจำได้ไหมครับเราบอกว่า JO เนี่ยทุก joint operator เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี debit credit เนี่ยทุกคนจะต้องทำเหมือนกันหมดเพราะว่าอะไรครับตรงนี้เป็นบัญชีที่มันร่วมกันเนาะนึกออกไหมมันร่วมกันแสดงว่าฝั่ง B เนี่ยก็ debit JO เหมือนกันถูกไหมครับเพราะต้นทุนนี่อย่างที่บอกแล้วไอ้ตรงรายได้ค่าใช้จ่าย JO เนี่ยรายได้กับค่าใช้จ่ายของ JO มันจะเหมือนกันเพราะสุดท้ายเราจะไปแบ่งกำไรทุนด้วยกันเองตอนที่มันจบ JO นี้นึกออกไหมครับ debit JO 1,400เนาะทีนี้เครดิตอะไรดีจำอินเตอร์คอมนี้ได้ไหมครับที่บอกว่าเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กันตรงเนี้ยเหมือน A อุตส่าห์ลงทุนให้ก่อนถูกไหมเนี่ยทำมีค่าวัตถุดิบค่าแรงค่า MOH อะไรเนี่ยตรงเนี้ย A ลงมาให้ก่อนเพราะตอนเนี้ยก็เหมือน A อารมณ์เหมือน A ทำเหมือนเลยครับเหมือน B ติดหนี้ A อยู่นึกออกไหมครับเพราะ A อุตส่าห์ลงทุนให้ก่อนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เครดิตอะไรเอ่ยเครดิต intercompany A account เนาะเขียนย่อๆ A เป็นอันรู้กัน A 1,400ซึ่งถามว่าถูกไหมก็ถูกไหมครับเพราะว่าเนี่ยถ้ามันอยู่เครดิตแสดงว่าเป็นแล้วเป็นการเพิ่มเจ้าหนี้ถูกไหมต่อมาครับบอกว่านี่ผิดนิดนึงนะโจทย์ผิดนิดนึงต้องเป็น B เราบอกว่า B เนี่ยใช้300เหรียญนะครับของค่าแรงทางตรงกับ500เหรียญกับ MOH ใส่เพิ่มเข้าไปตรงนั้นตรงนี้ขอเร็วๆนะครับตรงเนี้ย
B ทำคนเดียวถูกไหมครับคือไม่เกี่ยวอะไรกับ A เพราะ A ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะงั้นก็ขอเข้างานเลยเนาะdebit work in process แล้วเครดิตเนี่ยก็อย่างที่บอกเหมือนเดิมอันนี้คุ้มค่าแรงคุ้มยอด MH อะไรก็ว่าไปตัวเนี้ยยอดรวมแล้วเท่าไหร่ครับ300กับ500เป็น800เนาะอย่างที่บอกกรณีนี้ A ไม่เกี่ยวอะไรด้วยก็ดัดไปเลยไม่มีอะไรต่อมาครับตรงนี้ไม่ได้แก้ต้องเป็น B เนาะแปลว่า B เนี่ยผลิตสินค้าเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรก็เดบิตอะไรครับ finish good เครดิตอะไรครับเครดิต work in process เท่าไหร่ครับ800ถูกไหมทีนี้ต่อมาเขาบอกว่าไม่ได้แก้เลยนะเจลืมแก้ B นะครับนำเข้า JO อยู่ตรงนี้ครับเหมือนเดิมเนาะเมื่อกี้นี้ตอนเนี้ยเมื่อกี้ A เหมือนคนเสียละเพราะว่าอะไรครับอุตสาห์มีต้นทุนนี้เกิดขึ้นตอนนี้ B ก็เกิดขึ้นเช่นกันถูกไหมเกิดขึ้นโดยที่ว่าอะไรครับโดยที่ A ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะนำเข้า JO เหมือนเดิมทำไมครับทำให้ต้นทุน JO มันจะเพิ่มขึ้นถูกไหมก็เดบิต JO ทั้งสองฝั่งถูกไหมครับและเครดิตเนี่ยเครดิตอะไรครับก็ finish good ไงครับของ B ถูกไหมเพราะเป็นของ B ตรงนี้800ฝั่ง A ล่ะทำยังไงอย่างที่บอกนะ JO ที่ย้ำแล้วทุก joint operator ถ้าเกิดมีการขยับคนใดคนหนึ่งปุ๊บคนอื่นต้องทำเหมือนกันหมด A ก็เดบิต JO นะครับและเครดิตอะไรเอ่ยตอนนี้ B อยู่สายทำให้เราถูกไหมเพราะเราเลยเป็นหนี้ B อยู่ก็เครดิต B intercompany อยู่เนี้ย800นึกออกไหมครับต่อมาเขาบอกว่าอะไรครับ A เนี่ยมี interest revenue ก็คือมีดอกเบี้ยรับ100ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ JO ถูกไหมถ้าเนี้ยไม่เกี่ยวกับ JO ก็ทำไมครับก็ง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากก็เดบิตอะไรครับของ A คนเดียวไม่รู้แหละได้เงินสดมาหรือเปล่าเป็น cash หรือว่าเป็น receivable ก็ไม่รู้แหละนะครับก็เดบิตสินทรัพย์อันนี้เพิ่มเนาะแล้วก็เครดิตอะไรครับ interest revenue นี้ก็เลือกไปรู้กัน credit interest revenue เนาะ100แล้วฝั่ง B ทำอะไรไหมครับไม่ต้องถูกไหมเพราะเขาไม่เกี่ยวอะไรด้วยเห็นสังเกตไหมเนี่ยรายการนี้ไม่มีครบ JO เลยเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน JO เลยถูกไหมครับทีนี้ต่อมาเขาบอกว่า A เนี่ยจ่ายค่าใช้จ่ายการขายและบริหารเป็น200เป็นเงินสดเอาทีรายการก่อนนะครับเอารายการนี้ก่อนแสดงว่าเนี่ยและขายผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยใน JO เนี่ยตรงนี้จะแสดงว่าตรงเนี้ยเขาหมายถึงว่าจ่ายค่า S&A เนี่ยสำหรับ JO ถูกไหมแน่นอนตรงนี้ต้นทุน JO เพิ่มขึ้นถูกไหมครับเหมือนเดิมเดบิตถูกไหมครับเดบิต JO 200ใช่ไหมเครดิตแคช200เพราะเขาจ่ายเงินสดเนาะไม่ได้เป็น accrue ค้างจ่าย200เพราะงั้น B เนี่ยครับอย่างที่เราย้ำแล้วเนาะ JO มันต้องไปด้วยกันทุก joint operator ทำไมครับก็เดบิต JO ด้วยคนเธอทำฉันก็ทำด้วยถูกไหมครับแล้วตรงเนี้ยทำไมเอ่ย A เอาเงินให้ก่อนถูกไหมพอ A เอาเงินให้ก่อนปุ๊บก็จะก่อว่า B ก็เป็นหนี้ A ถูกไหมครับเป็นหนี้ A เพิ่มอีก200ทีนี้เขาบอกว่าขาย product ทั้งหมดเลยใน JO เนี่ย on credit sale on credit ก็คืออะไรครับก็คือขายเป็นเงินเชื่อเนาะ4,000 เหรียญแสดงว่า A คนขายถูกไหมก็เดบิตอะไรครับขายเป็นเชื่อก็เดบิตลูกหนี้ใช่ไหม AR account receivable 4,000แล้วตรงนี้ครับเป็นรายได้ค่าขายถูกไหมซึ่งตรงนี้รายได้ค่าขายเนี่ยถือเป็นรายได้ค่าขายใน JO ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ JO เราที่ผ่านมามีเดบิตเนาะมีเดจ่ายอันนี้รายได้จะเพิ่มแล้วถูกไหมครับก็เครดิต JO 4,000ถ้าบอกว่าตอนนี้ A มีลูกหนี้มาก่อนแล้ว 4,000ลูกหนี้การค้าแล้ว B จะทำยังไงเหมือนเดิมเขาระย้ำแล้ว JO ยังไงต้องขยับเหมือนกันหมดเนาะก็เครดิต JO ไป 4,000ทีเนี้ยเดบิตอะไรดีเพราะ B ยังไม่มีลูกหนี้ไม่มีเงินสดถูกไหมครับ B เนี่ยก็เดบิต A ไงครับเพราะอะไรครับเหมือนตอนนี้ A ได้ลูกหนี้สินทรัพย์ไปก่อนแล้วก็แปลว่า B เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะไปทวงถาม A ถูกไหมมีทวง A มันก็เดบิต A ตรงเนี้ย4,000อย่างที่บอกนะอินเตอร์คอมพานีอย่างที่บอกมันคือฝั่งนี้ถ้าเครดิตแปลว่าอะไรครับถ้าเครดิตแปลว่ายอดเจ้าหนี้เพิ่มถ้าเดบิตแปลว่ายอดเจ้าหนี้ลดถูกไหมสุดท้ายมันจะมาเคลียร์ตอนท้ายอีกทีหนึ่ง
ทีนี้เขาบอกว่า A เก็บเงินจากลูกค้าโดยที่มีส่วนลดเงินสดด้วย80เก็บเงินจากลูกค้าเนาะเดบิตแคชก่อนแน่ๆล่ะเดบิตแคชแล้วเครดิตอะไรครับลูกหนี้หายไปถูกไหมเครดิต AR นี่แน่นอนอยู่แล้วแต่ทีนี้มันไม่เต็มราคาถูกไหมเพราะว่าแคชเนี่ยเราขายไป4,000แต่ว่าเรามีส่วนลดเงินสดให้เขา80แสดงว่าแคชที่เราได้มีแค่เท่าไหร่ครับ3920แต่ลูกหนี้เราเสียไปเท่าไหร่เสียไป4,000รู้แหละว่ายอดที่เหลือมันต้องอยู่ด้านเดบิตถูกไหมครับแล้วเดบิตอะไรดีจำได้ไหมครับว่าส่วนลดเงินสดเนี่ยถ้าฝั่งผู้ขายถือว่าเป็นส่วนลดจ่ายถูกไหมส่วนลดจ่ายเป็นบัญชีที่ปรับลดยอดรายได้ เพราะฉะนั้นปรับลดยอดรายได้ของอันเนี้ยก็ถือว่าลดยอดรายได้ของ JO ถูกไหมซึ่งถ้าลดยอดรายได้ JO ก็ต้องเป็นอะไรครับก็ต้องเป็นด้านเดบิตแค่นั้นเองเดบิต JO 80มาดูฝั่ง B บ้างฝั่ง B แน่นอนว่าตรงเนี้ยอย่างที่บอกเนาะ JO ทำเหมือนเดิม JO ทำเหมือนกันไม่ใช่เหมือนเดิมหมายถึงว่าเหมือนกันอยู่แล้วต้องมีเดบิต JO 80และเครดิต A 80ถามว่าทำไมล่ะครับเป็นอย่างนั้นนี่ครับถ้าเรามองคอมไบเป็นคู่เดียวเนาะตรงนี้จริงๆแล้วให้มองคู่เดียวมันก็คืออะไรครับตรงนี้จริงๆแล้วมันก็คืออะไรเดบิตแคชเท่าไหร่เอ่ย3920ถูกไหมและเครดิต JO ถูกไหมครับ3920ถูกไหม JO ตัวเนี้ยเน็ตกันแล้วได้3920ส่วนตรงเนี้ย AR กับ AR ก็ชึบหายไปถูกไหมครับก็เหลือแค่ตรงนี้แค่นั้นเองนึกออกไหมครับก็แปลว่ารายได้จริงๆแล้วยอดเน็ตจริงๆมีแค่เท่าไหร่3920และแคชเพิ่มขึ้น3920นึกออกไหมครับอันนี้เป็นแบบว่าความรู้พื้นฐานเนาะฝั่งนี้แหละฝั่งนี้ก็เหมือนกันถ้าเรามาจับเน็ตกันก็ได้ว่าอะไรครับก็ได้ว่าเดบิตอะไรเอ่ยเดบิต A 3920ก็คือมีสิทธิ์ที่จะไปเรียกเงินจาก A ได้3920เพิ่มขึ้นและเครดิตอะไรครับเครดิต JO เหมือนกัน3920แค่นั้นเองครับทีนี้มาตอนท้ายแล้วเราต้องมาอะไรครับเลิกรากันแล้วงานกลุ่มเสร็จแล้วเราเลิกรากันดีกว่าก็คือเรามาปิดบัญชีครับปิดบัญชีเนี่ยปิดบัญชี2อันดับแรกต้องปิด JO ก่อนครับซึ่ง JO เนี่ยเดี๋ยวเปิดเป็นอย่างนี้JO เนาะเดี๋ยวไฮไลท์ก่อนจะได้ง่ายเพื่อจะได้ย้ำได้ว่านะว่า JO เนี่ยอย่างที่บอกทุก Choice Operator JO จะขยับไปด้วยกันหมดเธอทำอะไรฉันก็จะทำด้วยเหมือนกันใน JO นึกออกไหมครับอันนี้ Debit JO ถูกไหมอันนี้ก็ Debit JO Debit JO เหมือนกันเนาะอันนี้ Credit JO Debit JO อย่างนี้นะครับเรามาทำบัญชีแยกประเภทดีกว่าเพื่อจะหายอดนะครับบัญชีตัวทีเนาะมาดูกันดีกว่าตั้งขึ้นมา Swap JO account มียอดอะไรบ้างครับอย่างที่บอกนะเนื่องจากว่ามันเป็นอารมณ์เหมือน income summary เพราะงั้นมันไม่มียอดยกไปยกมาอยู่แล้วใน JO account ครับทำไมมันไม่มีไฮไลท์ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้แล้วกันมาแล้วไฮไลท์นะครับดีเลย์นิดนึงตอนแรก JO เท่าไหร่ครับเรามีเดบิต1,400ถูกไหมก็ใส่ไปเดบิตตรงนี้ด้าน1,400เดบิตอีก800เดบิตอีก200ถูกไหมเครดิต4,000แล้วก็เดบิตอีก80ครบไหมเอ่ยมาดูซิ1,400 800 200 4,080โอเคครบแล้วมาหายอดกันครับว่าถ้าเราต้องการปิด JO เนี่ยเราต้องปิดยังไงอันนี้4,000เนาะแปลว่าตอนนี้ญาติไม่ญาติยอดด้านเครดิตเนี่ยมากกว่าเดบิตอยู่ถูกไหมครับตอนนี้เดบิตมีแค่เท่าไหร่เอ่ยตอนเนี้ย2,480ไหมนั่นแสดงว่าตรงนี้ครับอารมณ์เหมือนฝั่งนี้เป็นให้เรามองง่ายๆอย่างนี้ common sense เนาะฝั่งนี้เหมือนเป็นรายได้ฝั่งนี้เหมือนรายจ่ายแสดงว่าตอนเนี้ยถ้าเราจะปิดบัญชีให้มันเป็นเลขแบบเนี้ยต้องยังไงครับเราต้องเดบิตเท่าไหร่
1,520ไหมถูกไหมครับในตรงเนี้ยซึ่งตรงเนี้ยก็หมายถึงกำไรนั่นแหละครับหมายถึงกำไรจาก JO นั่นเองกำไรที่เกิดจากการมาดำเนินงานร่วมกันเนาะ1,520และทีนี้ครับโจทย์เรายังไม่ได้เขียนนะว่าจริงแล้วเนี่ยเราต้องกำหนดด้วยว่าเฮ้ย A กับ B เนี่ยแบ่งรายได้และค่าใช้จ่ายกันคนละเท่าไหร่สมมติเราบอกง่ายๆครับง่ายๆเราบอกว่าแบ่งคนละ 50%อย่างนี้แสดงว่าอะไรครับมาดูเราบอกว่า debit JO ถูกไหมครับอย่างที่ย้ำแล้วเนาะ JO ยังไงซะคนอื่นทำอะไรฉันก็ทำด้วยถูกไหมครับก็คือทุกๆ job operator จะทำเหมือนกันหมดคือ debit JO ถูกไหมเพื่อปิดบัญชีนี้ debit 1,520และมีนี่เพิ่มมาครับ share of JO expense ซึ่งทำไมอยู่ด้าน debit ก็เป็น expense เนี่ยครับถูกไหม expense มันอยู่ด้าน debit อยู่แล้วตรงนี้เรามาคำนวณกันว่าเท่าไหร่ก็คือพูดง่ายว่าเอายอดในด้าน debit มานั่นแหละครับแล้วเราบอกว่าอะไรนะเราบอกว่าแบ่งรายได้ค่าใช้จ่ายคนละ 50%แสดงว่าไอ้ด้าน debit เนี่ยตอนเนี้ยมันมีเท่าไหร่ครับตรงนี้คือ2580ถูกไหมเอามาแค่50%เอาไม่ใช่ขอไปครับ2480ถูกไหมครับเอามาแค่ครึ่งเดียวก็คือ1240ใช่ไหมก็เดบิตไปตรงนี้1240อุ้ยหายไปแล้วโอ้ไม่เป็นไรมันมีข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยเอาใหม่ขออนุญาตขออภัยครับขออนุญาตรู้สึกไม่เอื้อมหน่วยเลยจริงนี้จำตัวเลขได้ว่าเหมือนตรงนี้จะเป็น4,000มั้งสักอย่างหนึ่งนะครับนี้เอาอะไรของคุณเนี่ยคุณ iPad ไม่เป็นไรต้องช่างมันเราจำได้เนาะshare of geo expense เท่าไหร่ครับ1,240เนาะแล้วก็เครดิตอะไรครับ share of JO revenue เนาะต้องเอามาด้วยเนาะไม่ใช่ไม่เอา expense อย่างเดียวนี้ก็ไม่ดีถูกไหมครับเอา share revenue มาด้วย share of JO revenue เมื่อกี้นี่มันมี 4,000 ถูกไหมครับใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด 4,000 ถูกไหมเอามาครึ่งหนึ่งคือเอามาเท่าไหร่ครับ 2,000 ตัวนี้ผลต่างคืออะไรครับผลต่างตัวนี้มันต้องเครดิตเพิ่มถูกไหมเครดิตอะไรดีเครดิตนี่ครับเครดิต B intercompany 760ถามว่าทำไมนะครับถ้าในเคสเนี่ยครับเราเดบิต JO แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเรามีกำไรถูกไหมครับมีกำไรจาก JO มันเหมือนงี้ครับมันเหมือนประมาณว่าเพราะงั้นเนี่ยกำไรจาก JO เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันต้องอะไรครับอย่าลืมไปจ่ายให้ B ด้วยงงไหมเอ่ยหรือที่พูดยิ่งงงนะไม่เป็นไรเดี๋ยวดู B ก่อน B เนี่ยหลักการก็เหมือนกันครับคือเดบิต JO ที่จริงมันก็ไม่ได้เลยเนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากว่าตรงเนี้ยเราบอกว่าให้คน50 เซนต์เหมือนกันใช่ไหมเพราะงั้นตรงนี้มันเลยไม่ต่างกันคือกรอกมาได้เลยแค่เปลี่ยนชื่อจากอะไรครับจาก intercompany B เป็น A แต่มันจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่า A กับ B เนี่ยแบ่งคนละไม่เท่ากันเช่นบอกว่า A ให้40 B ให้60อย่างเงี้ยตรงนี้มันจะเปลี่ยนเลยตรงนี้กลายเป็นว่าอะไรครับค่าใช้จ่ายตอนแรก2480ไม่ยอดเต็มของ JO ถ้าบอกว่า A ให้แค่40%แสดงว่าตรงนี้ก็คูณ40%เข้าไปนะครับส่วนรายได้ 4,000 ถูกไหมครับก็แปลว่า A ก็ได้แค่40%เหมือนกันทีนี้ไม่ต้องดูเงื่อนไขในสัญญาถูกไหมครับว่าคอนแทคเขาเขียนไว้แบบไหนซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะหมายถึงว่าแบบนี้คือเราหมายถึงว่าไม่ใช่บอกเฮ้ยรายได้คนนี้เอาไป20%แต่ค่าใช้จ่ายเอาไป80%เงี้ยมันก็คนนั้นก็คงไม่โอเคถูกไหมครับประมาณนั้นทีนี้ถามว่าถ้ามันกรณีที่เรามีขาดทุนจาก JO ขึ้นมาสมมติเธอกับฉันทำงานด้วยกันแล้วแบบเฮ้ยขาดทุนเงี้ยทำยังไงก็ไม่ต่างอย่างนี้มากครับก็แค่อะไรครับเดบิตคือ JO เนี่ยแปลว่าสมมติถ้าขาดทุนถูกไหมแสดงว่าสมมติเครดิตอาจจะมีแค่100เดียวแต่เดบิตมีทั้ง200แสดงว่าตอนปิดบัญชี JO เราต้องปิดด้านเครดิตถูกไหมครับปิดอย่างนี้ก็จะมีเครดิต JO แน่ๆล่ะแล้วก็อะไรครับด้านเดบิตเนี่ยก็เหมือนเดิม expense เนี่ยต้องมีเหมือนเดิมคือด้านเดบิตอยู่แล้วธรรมชาติของเขาและเครดิตอะไรครับเครดิต share of revenue ถูกไหมอันนี้ก็เหมือนเดิมแต่ผลต่างกันเลยครับก็คืออะไรก็คือ intercompany ถามว่าทำไมที่บอกแล้วก็คืออย่างนี้ครับเมื่อกี้พูดแล้วทีหนึ่งนะพูดแล้วทีหนึ่งเหมือนกับว่าถ้ามีกำไรก็เสมือนว่าอะไรครับเสมือนว่าเฮ้ยเราต้อง
อย่าลืมไปจ่ายเงินให้คู่อะไรครับให้ผู้ทำงานร่วมคนอื่นด้วยนะเนี่ยหรอกไหมครับแต่ถ้าเกิดขาดทุนนี้ก็แสดงว่าเฮ้ยเรามีสิทธิ์ที่จะไปทวงเขานะอะไรเงี้ยประมาณนั้นทวงไปทวงกันมาเนาะประมาณนั้นทวงไปทวงกันมาไม่จบสักทีสุดท้ายครับก็จะมาปิดบัญชีระหว่างกัน intercompany account ซึ่งตรงนี้ครับมาดูกันว่าปิดยังไงหลักการปิดก็ไม่มีอะไรมากครับเราต้องตั้งขึ้นมาทั้ง A กับ B เลย A นี่ B มาหายอดกันเนื่องจากว่านี้เขาไม่มียอดติดค้างอะไรกันมาก่อนตอนแรกเนาะก็เริ่มที่ยอดของอันนี้เลยตอนแรกเนี่ยเครดิต A 1,400ถูกไหมครับก็บันทึกไปทำไมเราไม่เปิดหน้านี้เนาะไม่งั้นจะเปิด2หน้าทำไมอย่างนี้เขาจะได้ไม่ต้องปุ๊บไปปุ๊บมาอะไรต่อครับเครดิต B 800ถูกไหมอะไรอีกเครดิต A 200อะไรอีกเดบิต A 4,000เครดิต A 80เราใส่ผิดเนาะไม่น่าแปลกๆเดี๋ยวมาหาความหมายกันว่าความหมายของพวกนี้คืออะไรเครดิต A เท่าไหร่ครับ80แล้วก็เครดิตทั้ง A ทั้ง B คนละ760ก็คนึกตามช้าๆนะครับ A intercompany เนี่ยเป็นของใครครับเป็นของ B ถูกไหมความหมายคืออะไรครับหมายถึงว่าตอนเนี้ย A เป็นเจ้าหนี้ชั้นอยู่เท่าไหร่นึกออกไหมครับ A intercompany อันเนี้ยที่กำลังเขียนอยู่ตอนเนี้ยเป็นของ B ขณะเดียวกัน B intercompany เป็นของใครครับเป็นของ A เนาะหมายถึงว่า B เป็นเจ้าหนี้ชั้นอยู่เท่าไหร่ถูกไหมครับซึ่งอย่างอันเนี้ยเราจะเห็นได้ว่าอะไรครับยอดของเราตอนเนี้ย B intercompany เนี่ยยอดอยู่ด้านเครดิตถูกไหมเราบอกว่าอะไรครับเราบอกว่า B intercompany คือดูให้ A ของเป็นของ A ถูกไหม A จะดูว่าเฮ้ย B เป็นเจ้าหนี้ชั้นเท่าไหร่แสดงว่าตอนเนี้ย B เป็นเจ้าหนี้ A อยู่เท่าไหร่ครับ1,560ถูกไหมก็ต้องปิดบัญชีแบบนี้ก็ต้องเดบิต B ถูกไหมครับว่าง่ายค่าเดียวกัน A intercompany เนี่ยตอนนี้ยอดมันกลายว่าอะไรครับยอดเนี่ยด้านอะไรเอ่ยด้านเดบิตเนี่ยมันมากกว่าเครดิตอยู่เท่าไหร่เอ่ยตรงนี้เดี๋ยวกันนะ1,6802520ใช่ไหม2540ใช่2540แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าตอนเนี้ยเราต้องปิดอะไรครับเครดิต A เท่าไหร่เอ่ย1,560ถูกไหมก็จะเป็นอันเคลียร์กันเสร็จแล้วตรงนี้ก็ลงเหมือนเคลียร์กันครับว่าโอเคที่เราติดค้างเนี่ยว่าเฮ้ยเช่นอันนี้ฉันออกเงินให้เธอก่อนอันนี้เธอออกเงินให้ฉันก่อนอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเหมือนอารมณ์เหมือนเดินสะพานครับคล้ายๆวันนั้นว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วไอ้ยอดคงเหลือจริงว่าใครเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กันแน่นึกออกไหมครับซึ่งอย่างเคสนี้แสดงว่าอะไรแสดงว่าเนี้ยเราต้องปิด A ด้านเครดิตถูกไหมปิด B ด้านเดบิตไปดูบันทึกบัญชีกันจะได้เห็นภาพแสดงว่าตรงนี้ครับปิดเนาะปิดแต่ว่าตอนนี้เนาะเราต้องเดบิต B ถูกไหมเพราะ B ของ A ถูกไหมครับเดบิต B เครดิตอะไรเครดิตแคชนั่นเองจ่ายเงินให้เขาที่ติดค้างอยู่1,560แล้วก็อะไรครับฝั่ง B ล่ะก็เดบิตอะไรครับเดบิตแคชที่ได้จาก A และเครดิตอะไรเครดิต A ทิ้งเห็นไหมครับว่าตัวเลขมันจะเท่ากันเนาะคือถ้าไม่เท่ากันก็แปลว่าเราทำผิดถูกไหมครับถ้าไม่เท่ากันก็แปลว่าเราทำผิดตรงนี้ตัวเลขมันจะต้องเท่ากันมันจะแมทช์กันเนี่ยก็คือตรงนี้เลยครับยอดอย่างนี้แสดงว่า A เนี่ยเป็นอะไรติดหนี้ B อยู่1,560ถูกไหมแล้ว B เนี่ยก็มี A ที่จะเรียกเก็บเงินได้เท่าไหร่ครับ1,560
แค่นั้นเองทีนี้ครับเวลาจะแสดงรายการเงินงบการเงินเนี่ยคงแสดงแบบง่ายๆเนาะแค่รายการที่เกี่ยวข้องเนื่องจากว่าไอ้บัญชีอะไรครับบัญชี GO เนี่ยมันก็ต้องปิดอยู่แล้วถูกไหมเพราะมันจะได้หายอดรายได้ค่าใช้จ่ายแต่ละงวดแล้วก็อินเตอร์คอมพานีจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่ว่ามันมีคงค้างอยู่ไหมถ้ามีค้างอยู่ก็ต้องค้างไว้ก็คือค้างไว้ว่าให้ฝั่งลูกหนี้เจ้าหนี้นั่นแหละถูกไหมครับอ่ะสมมติว่าเขายังไม่จ่ายเงินตอนนี้ก็แสดงว่าอะไรก็แสดงว่าในงบฐานะการเงินของเราเนี่ยนะครับตัว balance sheet หรือว่า statement of financial position เนี่ยสมมติยังไม่จ่ายเงินนะสมมติยังรายการยังไม่มีอยู่ก็แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าตอนเนี้ย B เป็นเจ้าหนี้ A ถูกไหมแสดงว่าตรงเนี้ย B 1560ในเจ้าหนี้ตรงเนี้ยก็ต้องไปแสดงเป็นหนี้สินของ A ถูกไหมครับขณะเดียวกัน A ตรงเนี้ยที่เหมือนเป็นลูกหนี้เนี่ยก็ต้องแสดงเป็นสินทรัพย์ของอะไรของ B ถูกไหมครับขณะเดียวกันงบกำไรขาดทุนเนาะก็ไม่มีอะไรมากก็แค่อะไรครับตรงเนี้ยก็เป็น revenue จาก JO ถูกไหม A ก็บันทึกไป 2,000 และ expense จาก JO ก็เท่าไหร่ครับ 1,240 เนาะต่างคนก็ต่างบันทึกกันก็จบแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับทีนี้ถ้ามันมี joint operator มากกว่า2รายล่ะครับมี3ราย4ราย5รายคอนเซ็ปต์ก็ยังเหมือนเดิมเราใช้วิธีทวนค่อยๆทวนกันดีกว่านะครับจะได้เห็นภาพว่าคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมยังไงเหมือนเดิมครับอย่างที่บอกถ้าคนใดคนหนึ่งทำอะไรที่ยังไม่ได้อยู่ใน JO อย่างเห็นไหมครับตรงเนี้ยเขามีการผลิตในงานเนี่ยมีการผลิตในงานโดยที่ยังไม่ได้นำเข้ามาใน JO คนอื่นที่อยู่ JO ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยถูกไหมครับก็ขีดดัดไปหมดเลยเนาะแต่พอนำเข้ามาปุ๊บอย่างที่เราย้ำแล้วเนาะบัญชี JO เนี่ยถ้าใครคนใดคนหนึ่งเดบิตหรือเครดิตเนี่ยคนอื่นที่เป็น joint operator ก็จะทำตามไปด้วยถูกไหมครับอย่างอันเนี้ย A นำเข้า JO แสดงว่าต้นทุน JO เพิ่มขึ้นก็เดบิต JO ด้วยกันหมดเลยแต่มันต่างแค่ด้านเครดิตถูกไหมเป็นเพราะ A เนี่ยเป็นสินค้าของ A เขาก็เลยเครดิต A เหมือน A ออกต้นทุนให้ออกเหมือน A ออกแรงให้ก่อนไว้ง่ายเพราะงั้นคนอื่นก็เลยทำไมครับก็เลยเครดิต A ก็คือติดหนี้ A อยู่ถูกไหมครับต่อมาเหมือนกันอันเนี้ย B ทำคนเดียวเลยคนอื่นไม่ทำอะไรเลยคนอื่นก็เลยคิดแดดไม่มีอะไรถูกไหมครับทีนี้ต่อมา B นำเข้ามาใน JO ก็เหมือนเดิมครับก็แปลว่าต้นทุน JO เพิ่มถูกไหมก็เดบิต JO แล้ว B ก็เสียอะไรครับเครดิตฟินิชกู๊ดไปเสียฟินิชกู๊ดไปส่วน A เนี่ยก็ทำไมครับติดหนี้ B อยู่ถูกไหมเพราะ B เข้าสารลงทุนลงแรงให้ทีนี้ต่อมารายการที่ไม่เกี่ยวข้องใน JO เลยก็สบายเลยถูกไหมครับก็บันทึกเรื่องอื่นไปที่มันไม่เกี่ยวใน JO คนอื่นที่ไม่มีอะไรก็ไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้วไม่มีอะไรนะครับเหมือนเดิมตอนอะไรครับจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆถ้าอยู่ใน JO เนาะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวน้ำสักครู่ถ้าอยู่ใน JO เนี่ยเว้ยเสียงแล้วก็เดบิต JO ถูกไหมเพราะเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแล้วคนที่จ่ายก็อะไรครับเครดิตแคชหรือว่าสินทรัพย์ที่เขาจ่ายไปคนอื่นล่ะก็เหมือนเดิมคนอื่นก็อะไรครับติดหนี้เขาเครดิตหนี้เขาเพิ่มขึ้นถูกไหมเพราะเขาขายได้เขามีรายได้จาก JO ก็เครดิต JO รายได้ตรงนี้ทำให้รายได้ JO เพิ่มขึ้นถูกไหมครับตรงนี้ก็ทำเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมทีนี้คนที่ขายได้เนี่ยไม่ว่าจะขายเชื่อสดก็ตามแต่อย่างนี้ขายเชื่อก็มีสินทรัพย์เพิ่มขึ้น 4,000 ถูกไหมคนอื่นล่ะที่ยังไม่ได้สินทรัพย์เพิ่มก็มีก็มีอะไรครับก็มีลูกหนี้เพิ่มขึ้นถูกไหมลูกหนี้จากไอตัวคนที่ขายไปใน joint operator ซึ่งก็แปลว่าอะไรครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกเก็บเงินในตอนท้ายถูกไหมประมาณนั้นสุดท้ายตอนที่อะไรครับรับชำระเงินถูกไหมครับมี cash discount ก็เหมือนเดิมตรงนี้ JO ที่มันเดบิตเพราะมันเป็นลดยอดรายได้ JO ถูกไหมแล้วก็อะไรครับที่เหลือก็เหมือนเดิมเหมือนขั้นต้นเลยไม่มีอะไรมากนะครับแล้ว B เนี่ยก็ทำไมครับก็ลดยอดที่จะเรียกลดยอดจะเรียกเงินจาก A ได้ถูกไหมทีนี้ตอนปิดบัญชี JO ก็เหมือนเดิมครับพูดเขาก็เหมือนเดิมกี่รอบแล้วเนี่ยนะถ้ามันมีกำไรเราก็เดบิต JO ถูกไหมอย่างที่บอกแล้วว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเดบิต JO เนาะแล้วแชร์เนี่ย expense ก็อย่างที่บอกมัน nature เขาอะครับ expense ก็อยู่ด้าน debit revenue ก็อยู่ด้าน credit มัน nature ของเขาอยู่แล้วอยู่ที่ว่าใน contract ครับเราระบุไว้ว่าเฮ้ยแต่ละคนแบ่งกี่เปอร์เซ็นต์ในตัวอย่างนี้เรายกให้มันง่ายๆมันเท่ากันแล้วกันง่ายๆเนาะแล้วก็เครดิตอะไรครับเครดิต joint operator คนอื่นซึ่งอันเนี้ยอย่างที่เราบอกแล้วมัน feeling ให้อธิบายเหมือนว่าแบบยังไงอะเหมือนเรามีกำไรจาก JO ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอย่าลืมคนอื่นด้วยนะอย่าลืมจ่ายอื่นด้วยซึ่งก็อย่างที่บอกอย่าลืมกันไปกันมาถูกไหมครับสุดท้ายเนี่ยเราก็จะมาทำไมครับถ้าเป็นขาดทุนก่อนอย่างที่บอกพูดไปแล้วถ้าขาดทุนก็อะไรไหม JO ย้ายอยู่เครดิตแล้วอินเตอร์คอมพานีย้ายอยู่เดบิตแทนนี่ออกไหมครับประมาณนั้นสุดท้ายก็ปิดบัญชีอินเตอร์คอมพานีคือเคลียร์เงินกันเสร็จแล้วจบแล้วโอเคเลิกรากันแล้วถือว่าไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วบ๊ายบายงานนี้ร่วมกันแฮปปี้เอนดิ้งเพราะมีกำไรก็จบเท่านั้นเองนะครับนี่คือหลักการของ JO แบบที่ทำไมครับไม่มี separate vehicle เนาะแต่นี้มันจะมีอีกแบบนึงครับในแบบนี้แหละแต่เป็นแบบที่อะไรครับเป็นแบบที่ว่า
มันจะลงทุนแค่ในเรื่องของสินทรัพย์คือเขาจะเรียกว่า jointly own asset อันนี้ไม่ได้เน้นมากแบบนี้นะครับแต่ว่าก็มีตัวอย่างอยู่ในสไลด์เนาะที่เราเรียนกันตัวอย่างเช่นสมมุติว่าห้างครับเราแบ่งว่าเฮ้ยชั้นอยู่ชั้น1ถึงชั้น5นะเธออยู่ชั้น6ถึงชั้น8อะไรเงี้ยนึกออกไหมครับอ่ะแต่คนต่างคนก็ต่างลงทุนในสินทรัพย์ตัวเองสมมุติเราบอกว่า A กับ B เหมือนเดิมชิปไม่ต้องคิดชื่อยาก A เดบิตสินทรัพย์ตัวอย่างหนึ่งเป็นอะไรไม่รู้ล่ะเครดิตสมมติเอาเงินไปลงทุนเราบอกว่า A ลงทุนแคชเนี่ยเราบอกว่า A ซื้อมาเท่าไหร่ครับเราบอกว่า A 5 ล้านแล้วกัน5 ล้าน B ซื้อมา10 ล้านซึ่งอย่างที่บอกแล้วตรงซื้อนี่มันไม่ต้องเท่ากันเนาะมันแล้วแต่ว่าคนจะลงเท่าไหร่ในสินทรัพย์นะครับเนาะเวลามีอินคัมสังเกตเนาะต่างคนต่างมีคือไม่เกี่ยวกันคือพูดง่ายว่าอย่างที่บอกเนี่ยเช่น A ขอห้างชั้น1ถึงชั้น5 B ขอชั้น6ถึงชั้น8ก็ไม่ต้องมานั่งแบ่งกันถูกไหมครับก็คือต่างคนขายรายได้ก็เป็นรายได้ตัวเองไปเนาะก็เดบิตอะไรบ้างสินทรัพย์สักอย่างเนี่ยลูกหนี้หรือว่าข้างรับหรือว่าเงินสดอะไรก็แล้วแต่ละเครดิตอะไรครับเครดิต JO revenue เนาะอันนี้แยกกันเลยก็คืออย่างที่บอกแยกกันรวมกันเราอยู่แยกกันเราตายไม่ใช่แยกกันแยกเนาะแต่ทีนี้ครับตรงที่ร่วมเนี่ยมีแค่ expense คือค่าใช้จ่ายสมมติว่าเราบอกเฮ้ยมีค่าใช้จ่ายใน JO เนี่ยสมมติเราบอกว่ามี2 ล้านแล้ว B วนออกให้ก่อนแสดงว่าอะไรครับ B ก็อะไรครับแต่ที่ค่าใช้จ่าย2 ล้านเนี่ยร่วมกันคือหมายว่ามีการแบ่งกันมีการแชร์กันสมมติเราบอกว่า A เนี่ยแชร์ 40%หมายถึงว่าแชร์ expense 40%ที่เหลือ 60%ของ B แสดงว่าอะไรครับก็เดบิตอะไรตัว JO expense เนาะของ B เนี่ย60%ของ2 ล้านถูกไหมคือเท่าไหร่ครับก็คือ1.2 ล้านแต่เพิ่นว่าอะไรครับเพิ่นว่า B เขาจ่ายเงินให้ก่อนถูกไหมเพราะงั้นเนี่ยด้านเครดิตเนี่ยเขาเครดิตแคชไปเท่าไหร่เขาเครดิตแคชไป2 ล้านถูกไหมเพราะจ่ายเงินให้ A ก่อนด้วยก็ทำไมครับเขาก็มีลูกหนี้ A นะคือเขาเรียกเก็บเงินจาก A ที่หลังแล้วก็เครดิตแคชตรงนี้นะครับA ก็เท่าไหร่ 0.8M แคช2 ล้านฝั่ง A ล่ะฝั่ง A ที่บอกก็ยังไม่ได้จ่ายเองถูกไหมก็เดบิตอะไรครับ JO expense 40%ของ2 ล้านก็คือ800,000ถูกไหมแล้วก็ติดหนี้ B อยู่เพราะเขาให้ B จ่ายก่อนที่เหลือก็อะไรครับไม่มีอะไรมากก็แค่อะไรไหมครับ A ก็ไปจ่าย B ก็รับเงินจาก A จบแค่นั้นเองทุกหมดนะครับตรงนี้ก็เป็นอะไรครับก็เป็นเดบิต B เครดิตแคชตรงนี้ก็อะไรเดบิตแคชเครดิต A จบบ๊ายบายแฮปปี้เอนดิ้งนะครับซึ่งตรงนี้บางคนเขาอาจจะไม่มองเป็น JO ก็ได้เพราะเหมือนไม่ได้ complete JO นะครับตรงนี้หลักการของ JO ตรงนี้มันจะแบ่งแค่เฉพาะอะไรครับเฉพาะเห็นไหมสังเกตแบ่งแค่ common expense คือค่าใช้จ่ายร่วมรายได้ไม่เกี่ยวกันแต่ถ้าแบบเมื่อกี้เนี่ยเราจะแบ่งทั้งรายได้และค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นอย่างนี้ครับได้เวลาแล้วล่ะมาสรุปสาระสำคัญจะได้มา JO นี้กำลังจะปิดคลิปแล้วเนาะ JO ของวันนี้กำลังจะปิดคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ JO คือ Joint Operation ถ้า JB คือ J Boost Boy เนาะมาสรุปกันนะครับว่าในบทเนี้ยเราจะโฟกัสที่อะไรครับโฟกัสที่ Joint Operation ภายใต้มาตรฐาน TFRS เบอร์11เนาะเอามาแค่ส่วนหนึ่งก็คือเอาส่วนของการดำเนินงานร่วมกันมาส่วนการร่วมค้าเรียนขั้นสูง1นะครับอย่างที่บอกแล้วประเด็นสำคัญที่ต้องรู้คืออะไรครับต้องพิจารณาว่าไอการร่วมกันงานเนี้ยมันเป็นหรือเปล่าคือดูจากอะไรครับดูจาก JC Joint Control ว่าเขามีการควบคุมร่วมไหมซึ่งเราบอกไปแล้วว่าหลักการทำมันทำยังไงถูกไหมครับก็คือมันต้องมีได้แบบเดียวในการที่จะชนะโหวตถูกไหมครับคือคอมบิเนชันต้องมีได้แค่แบบเดียวเท่านั้นเนาะแล้วก็อย่างที่บอกไม่ได้ดูที่การถือหุ้นแต่ดูที่เหมือนเปอร์เซ็นต์ในการออกเสียงเป็นหลักนะครับโหวตติ้งเนาะนี่ตัวอย่างให้ดูได้ว่าแบบไหนมีไม่มีนะครับแล้วก็อย่างที่บอกแล้วเจ้าคอนโทรลมันไม่จำเป็นต้องมีทุกคนถูกไหมอย่างอันเนี้ย C ก็ไม่มีเจ้าคอนโทรลเนี่ยไม่เป็นไรอันนี้ก็ถือว่ายังมีเจ้าคอนโทรลอยู่ที่ A กับ B เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยอย่างอันเนี้ยถือว่าเป็น JA อย่างหนึ่งแต่อันเนี้ยไม่ใช่ JA ถูกไหมครับเพราะอะไรอย่างที่บอกแล้ว A จับกับ B ได้หรือ A หนีไปจับกับ C ก็ได้มันได้มากกว่าหนึ่งรูปแบบยกเว้นแต่ว่าเราเขียนคอนแทคไว้ว่าเฮ้ยเช่น B ต้องออกเสียงทุกครั้งนะอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับเรื่อง Joint Control นี่เป็นตัวอย่าง
คร่าวๆนะว่าหลักการดูอย่างนี้ซึ่งที่บอกแล้วครับอย่างที่บอกแล้วเนาะตรงนี้ต้องพิจารณาให้ดีถ้ามี JC ปุ๊บโอเคเป็น JA ถ้าไม่มีก็ปิวไปเลยถูกไหมก็ไปอยู่ในไม่อยู่ขอไปครับไม่ใช่ไปอยู่ในก็จะไม่อยู่ในมาตรฐานนี้ถูกไหมนี่เพิ่มหนึ่งในคนงงถ้าไม่มีคนงงก็คือมี JC ไหมถ้าไม่ใช่ JA ถ้าไม่ใช่ JA ก็ปิวไปเลยไม่อยู่ในบทนี้แล้วก็มาอยู่ในมาตรฐานชุดนี้เลยเนาะทีนี้อย่างที่บอกครับว่า JA เนี่ยเขาแบ่งได้เป็น2ประเภทใหญ่ๆถูกไหมก็คือแต่ก่อนที่จะแบ่งได้เนี่ยเราต้องพิจารณาก่อนว่าเขามีหน่วยงานแยกมาหรือเปล่าก็คือมี separate vehicle ไหม entity นั่นแหละนะครับถ้ามีต้องมาดูต่ออีกว่าเป็น JV หรือ JO ถ้าไม่มีเนี่ยมันจบเลยคือเป็น JO แน่นอนล่ะแต่ถ้ามีเนี่ยก็ต้องมาดูต่อครับว่าเรื่อง separate vehicle เป็นยังไงแล้วก็ดูนะครับว่า contract เงื่อนไขเป็นยังไงอย่างที่บอกแล้วมันจะกลับไปที่นิยามที่เราพูดไปตอนแรกถ้าบอกมาแบบนี้มีสิทธิในสินทรัพย์และภาระผูกพันในหนี้สินแสดงว่านี้เป็น JO แต่ถ้าบอกมีสิทธิใน equity แล้วเป็นอะไรครับแล้วเป็น JV เนาะซึ่งที่บอกแล้ว JV ตรงเนี้ยสูงหนึ่งแต่ให้รู้ไว้ว่าตรงนี้ทำไมต้องรู้ตรงนี้เพราะว่าเราจะได้ทราบครับว่าวิธีการทางบัญชีหรือว่า accounting method เนี่ยเราต้องทำยังไงไม่งั้นงบการเงินเรามันจะผิดเพี้ยนหมดเลยแล้วมันจะไม่สอดคล้องกับมาตรฐานถูกไหมมันจะผิดมาตรฐานไว้ง่ายเนาะอันเนี้ย JV เนี่ยเราเรียนสูงหนึ่งเนาะวิธีการทำบัญชีที่เราใช้เนี่ยคือเขาเรียกว่าวิธีส่วนได้เสียนะครับ equity method เนาะแต่โฟกัสของเราจะโฟกัสที่2ตัวนี้ซึ่งไอ้ที่เน้นจริงๆจะเน้นที่ตัวนี้ถูกไหมครับเพราะส่วนใหญ่แล้ว JO ที่บอกถ้าคนไปเสิร์ชจะพบว่าเขาจะบอกแล้วแหละว่า JO เนี่ยส่วนมากมักจะเป็นแบบที่ไม่มี separate vehicle ซึ่งถ้าเป็นแบบที่มี separate vehicle เนี่ยอาจารย์พูดแค่นิดเดียวนะครับเขาจะพูดแค่ว่าสมมุติว่า A กับ B เนี่ยเป็น joint operator ด้วยกันนะครับแล้วทางอาจารย์จิราก็จะสอนว่าสมมุติว่าอันเนี้ยเขาตั้ง C ขึ้นมาเป็น separate vehicle นะครับโดยที่นี่คืองบการเงินของ C มีสินทรัพย์หนี้สินและได้ค่าใช้จ่ายแบบนี้แล้วก็จะเงื่อนไขครับว่าเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยจะแบ่งสินทรัพย์หนี้สินและได้ค่าใช้จ่ายไปคนละกี่เปอร์เซ็นต์นึกออกไหมครับก็แค่เอามาบวกกันนึกออกไหมครับอย่างเนี้ยงบเงิน A เพียวอันนี้ของ A เพียวไอ้ที่บวกนี่คือบวกของอะไรครับบวกของส่วนแบ่งมาส่วนแบ่งใน separate vehicle ก็ได้เป็นงบใหม่มาซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกแล้วว่าจริงๆแล้วมันไม่มีชื่อทางการนักในตอนนี้แต่ว่าเราจะเรียกให้เราพอเก็ตก็ได้ว่า combine เหมือนเป็น combine financial statement นะครับ combine FS ประมาณนั้นอย่างที่บอกแล้วเนาะว่าตรงนี้จริงๆแล้วมันกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้มันอยู่ใน contract แล้วก็มันไม่ได้แปลว่าทุกสินทรัพย์มันต้อง 20% ถูกไหมอย่างที่บอกแล้วอาจจะเป็นลักษณะว่าเงินสด A ไปหมดเลยแต่ PPE B ไปหมดเลยอย่างเงี้ยก็ได้ถูกไหมครับมันแล้วแต่เนาะแล้วแต่ใน contract โอเควันนี้ผ่านไปแสดงว่าแบบเนี้ยวิธีการทำบัญชีที่ต้องพึงพิจารณาที่เราสอนคืออะไรครับที่เราสอนกันในห้องคืออะไรครับก็คือพิจารณาเรื่องการแบ่งสัดส่วนของสินทรัพย์หนี้สินและได้ค่าใช้จ่ายถูกไหมครับแบบต่อมาที่เป็นแบบตัวเน้นสุดคืออะไรครับแบบที่ไม่มี separate vehicle ซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกแล้วนะเราคงไม่พูดซ้ำพูดไป2 รอบแล้วเรื่องการดูบัญชีเนี่ยที่บอกแล้วบัญชีใหม่ที่ต้องรู้จักก็คือ JO account กับ intercompany account JO account เหมือนเป็น income summary เราย้ำแล้วนะว่า joint operator คนใดคนหนึ่งทำปุ๊บคนอื่นต้องทำเหมือนกันหมดเลยนึกออกไหมครับและ intercompany คืออะไรครับความเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ซึ่งกันและกันนั่นเองซึ่งอย่างที่บอกแล้วก็ทำไปตามที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยซึ่งเราพูดไป2 รอบเลยเนาะถูกไหมพูด2 รอบเลยเนาะแล้วก็เหมือนที่บอกครับเวลาไม่ว่าจะมี joint operator กี่คนก็ตามหลักการก็ยังคงเดิมอยู่ถูกไหมครับหลักการที่เราให้ไปเมื่อกี้นี้แล้วเวลาปิดบัญชีที่บอกครับเวลาที่โอเคเสร็จแล้วเลิกรากันแล้วปิด JO ก่อนถูกไหมก็เหมือนเดิมตรงเนี้ยจะมาดูด้วยว่าเฮ้ยใน contract ครับเขาเขียนว่าแบ่งรายได้กับค่าใช้จ่ายเนี่ยคนละกี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับซึ่งโดยมากมันก็น่าจะเหมือนกันเนาะเหมือนกันความหมายคือเช่นถ้าคนนี้เอารายได้ไป30ค่าใช้จ่ายมันก็น่าจะ30เนาะนี่แค่แบบเอา common sense แต่ว่าโดยเหตุผลแต่ว่าโดยหลักแล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้ต้องดูใน contract ดีๆเนาะอยู่ที่ contract อย่างที่ย้ำแล้วก็ปิดเลยครับปิด intercompany ก็คือเลิกรากันแล้วก็หักล้างชำระเงินเจ้าหนี้ลูกหนี้กันให้เสร็จสับเรียบร้อยก็บายบายก็จบถูกไหมครับอย่างที่บอกนะถ้าเป็นลักษณะเนี้ยเราจะแบ่งอะไรครับแบ่งที่ตัว revenue กับ expense ส่วน liability กับ asset เนี่ยสินทรัพย์หนี้สินเนี่ยของใครของมันถูกไหมแบ่งแค่รายได้กับค่าใช้จ่ายก็พอในเคสนี้แล้วเวลาเราแสดงงบทำไมครับถ้ามันยังไม่ชำระเงินกันในตรงนี้เจ้าหนี้ intercompany เนี่ยก็อาจจะมีได้เนาะอาจจะมีได้อย่างที่บอกอย่างเช่นเคสเนี้ยสมมติเราบอกว่ายังไม่มีรายการพวกนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าตรงเนี้ย A ก็ยังติดหนี้ B อยู่ถูกไหมก็อาจจะเป็นหนี้สินของ A ตรงนี้ B ก็ยังมีสามารถที่เรียกเงินจาก A ได้อยู่เพราะนั้นก็อะไรครับเป็นสินทรัพย์ของ B ถูกไหมขณะที่อะไรครับ
ตัวงบกำไรขาดทุนนะก็จะมีรายการนี้อยู่ก็คือ JO revenue ก่อนรายได้จาก JO รายได้จาก JO แล้วก็อะไรครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายจาก JO ซึ่งถ้าเราเน็ตกันคืออะไรครับถ้าตรงนี้เรามาหักลบดูมันก็คืออะไรคือกำไรนั่นเองถูกไหมเพราะกำไร JO คืออะไรครับข้อนี้การที่เราเดบิต JO 1,520แสดงว่ากำไรจาก JO คือเท่าไหร่เอ่ยคือ1,520ถูกไหมแล้วเราบอกว่าอะไรครับเราบอกว่าเราแบ่งรายได้ค่าใช้จ่ายคนละครึ่งพอดีเลยนั่นแปลว่าจริงแล้วกำไรมันก็แบ่งคนละครึ่งนั่นแหละว่าง่ายถูกไหมในเคสที่มีกำไรถ้าเคสที่ขาดทุนก็เหมือนกันขาดทุนก็แค่ว่าอะไรครับอย่างที่บอกเปลี่ยนฝั่ง JO มานี่ฝั่งอินเตอร์คอมนีมานี่แค่นั้นเองถูกไหมครับตรงนี้ก็เลยครับส่วนต่างที่บอกแล้วตรงนี้ก็คือ760ถูกไหมคือครึ่งหนึ่งของกำไรทั้งหมดนั่นแหละถูกไหมแค่นั้นเองเนาะแล้วก็แบบสุดท้ายแบบที่อะไรครับแบบเสริมมาแบบเหมือนแถมjointly owned asset ก็คือเหมือนอะไรครับเหมือนลงทุนสินทรัพย์แต่ว่าตรงเนี้ยคีย์เวิร์ดหลักเนี่ยเราจะอาจจะไม่เป็นต้องตั้ง JO account ขึ้นมาไม่ต้องตั้ง intercompany account ขึ้นมาก็ได้ถูกไหมครับอย่างนี้ไม่ตั้งขึ้นมาเลยอาจจะแค่มี JO revenue กับ JO expense ขึ้นมาให้รู้ว่าเฮ้ยอันนี้เป็น JO ด้วยกันนะซึ่งตรงนี้ครับหลักการแบ่งเนี่ยเราจะแบ่งแค่เฉพาะตัวของ expense เห็นไหมตัวอื่น revenue เราไม่ยุ่งเลยแล้วก็ตัวหมวดอื่นก็ไม่ยุ่งเลยแยกกันหมดชัดเจนแบ่งแค่ common expense นะครับซึ่งตรงนี้ครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นเนื้อหาหลักๆที่เรานำมาเสนอนะครับในเรื่องของการดำเนินงานร่วมกันเนาะ joint operation ยังไงก็อย่าลืมไปนะครับฝากไปเนาะก็ศึกษาคู่มือ TFRS เบอร์ 11 เพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของ joint operation เนาะแล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าเกิดว่าใครนะครับมีความคิดเห็นยังไงสงสัยยังไงความคิดเห็นยังไงก็สามารถติชมมาได้ข้างด้านล่างนี้นะครับแล้วก็สงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับสำหรับเพื่อนๆแล้วก็ทุกท่านที่สนใจไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ตีบุตบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ